มานั่งบ่นว่าผมปล่อยช้าไม่ได้เพราะผมสอนไปเรื่อยทั้งวันทั้งคืนก็สอนไปเรื่อยไม่สนใจกันเลยใครจะไปก็ไปมันไม่มีผลไม่มีผลต่อจิตใจโจทย์ข้อ69โอ้แต่ละอันเดียวขอดูลูกโจทย์กันเหมือนกันเลยอ่ะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยจากรูปเดาๆนะของขึ้นเสียง3กรณีดังรูปสรุปยังไงก็คงเน้นที่รูปตรงนี้เนาะมามีอะไรมั่งเดาเอานะครับว่าเป็นยังไงสังเกตนะครับรูปกอไก่เนี่ยมาดูนะว่านี่1 แลมด้า1 รอบก็ได้นะ1 รอบหรือ1 แลมด้าก็ได้1 รอบ2 รอบอันนี้3 รอบนี่3 รอบนะ3 รอบหรือ3 แลมด้าโอเคไหมอันเนี้ย1 รอบ2 รอบ3 รอบก็คือ3 แลมด้าแสดงว่า2 อันนี้ความถี่เป็นไงกันนะ F กอไก่ F ขอไข่เป็นไงกันนะคือกัน F กอไก่เท่ากับ F ขอไข่เพราะจำนวนรอบเป็นไงกันเราประกันข้างล่างเท่าไหร่เนี่ย1 2อันนี้2 รอบแสดงว่าอันนี้น้อยถูกไหมเท่ากันมากกว่า F คอควายงงไหมครับถ้ามองที่ F ทันไหมอ่ะนอกจากมอง F มันมีอะไรบ้างโจทย์มีอะไรบ้างฮะโจทย์มีคำว่าเสียงแหลมใช่ไหมวิเคราะห์ดูครับจากช้อยมีเสียงแหลมมีเสียงแหลมเสียงทุ้มความดังเสียงแหลมเสียงทุ้มแล้วก็ความฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือความอะไรฮะความดังโอเคไหมฮะโอเคนะก็วิเคราะห์ตามช้อยครับว่าอะไรเป็นยังไงจากรูป3 รูปโอเคไหมความดังขึ้นอยู่กับอะไรนะความดังขึ้นอยู่กับความดังอ่ะแหลมเสียงทุ้มแหลมนี่คือเสียง F เป็นไง F จะสูงทุ้ม F จะต่ำโอเคอันนี้ได้และความดังอ่ะขึ้นอยู่กับนะฮะขึ้นอยู่กับอะไรแอมพลิจูดสังเกตครับว่าแอมพลิจูดลองวาดรูปขีดมานะฮะนี่คือแอมพลิจูดถูกไหมนี่ก็แอมพลิจูดถูกไหมฮะแล้วก็นี่แอมพลิจูดมองด้วยสายตาเนี่ยขอไข่น่าจะยังไงสุดนะมากสุดใช่ไหมช่วยกันดูนะตาไม่ค่อยดีกันคือในสอบข้อสอบจริงก็ต้องทำอย่างเงี้ยฮะเพราะเราไม่สามารถในข้อสอบมันตีขยับอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมคุณต้องเล็งดีๆนะครับเอามีไม้บรรทัดไปด้วยดีไหมถูกไหมฮะเพราะเขาห้ามไม่ได้ห้ามใช้ไม้บรรทัดที่มันมีแค่เศษนี้อะไรก็ไม่ด่าหรอกครับมาวัดพวกเนี้ยมันมีผลนะอย่าคิดว่าฟิสิกส์ไม่ได้ใช้นะบางทีก็เป็นไงนะมองในสายตาผิดใช่ป่ะยิ่งผมเนี่ยน่ากลัวมากต้องเอาหรืออย่างนี้ครับไม่มีก็เอาเลยนะปากกาดินสอเนี่ยทาบอย่างนี้โอเคไหมเข้าใจป่ะหัดประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่ามันอ่ะอันนี้ใครมากกันสรุปแอมบิจูดใครไม่สุดครับขอใครแล้วสรุปยังไงมาดูคำตอบดิระดับเสียงคือความถี่เราได้ตัวความถี่มาแล้วนี่ฮะสรุปที่ความถี่ช่องแรกคือช่องระดับเสียงใช่ไหมฮะไปหาคำตอบนี้กอกับขอเป็นไงกันเท่ากันและแหลมกว่านี่คืออะไรแหลมกว่าก็คืออะไรเนี่ยสูงกว่าแถวกอและขอสูงกว่าเข้าตำรานี้เป๊ะเลยใช่ไหมครับคือข้อไหนอ่ะอันนี้กอและขอแหลมกว่ากับแหลมกว่าแสดงว่ามีไม่1ก็2ถูกไหมฮะเพราะฝั่งนี้ถูกหมดถูกไหมครับโอเคไหมมาดูความดังใครดังสุดดู3 รูปเมื่อกี้ใครไหนอ่ะกอไก่น้อยกว่าขอไข่แต่เท่ากับคอควายกอไก่มากกว่ากอไก่มากกว่าขอไข่กอไก่มากกว่าขอไข่ไม่ได้เนาะ
นนี้เป็นไงเลยเนี่ยตัวนี้เป็นไงเลยครับผิดเลยก็ตอบข้อหนึ่งโอเคไหมครับทันไหมเพราะเรารู้อยู่ว่าไอ้ตัวไหนนะขอไข่เนี่ยดังสุดคืออะไรฮะขอไข่แต่เท่ากับอะไรนะคอควายหรือไม่รู้โอเคไหมแต่ที่มันผิดแน่ๆคืออะไรนะกอไก่เนี่ยมันมากกว่าขอไข่เป็นไปไม่ได้แน่นอนโอเคไหมแต่จะเท่ากันนั้นไม่รู้ว่าสายตามันจะเป็นยังไงแต่เห็นชัดเลยว่าข้อไหนครับไอ้ที่กากบาทเห็นมันผิดแน่นอนโอเคส่วนนี้นะนะครับอ่านไหมดูข้อ70โชคดีไม่มีรูปของเธอวาดรูปเพิ่มนะใช่ไหมของเธอกับของมาสเตอร์แปลงเป็น PDF มันเด้งไปเด้งมาไม่เหมือนกันอาศัยกันได้พอดีกันรวมสองอันรวมสองอันแล้วได้โชคดีผมได้รูปอะอ้าวของเธอรูปมันมุดหรือไม่เหรอใช่ป่ะก็นี่ก็วาดเพิ่มมาดิมุดหรือไม่มุดภาพเลยเห็นหมดไหมอันนี้3มุดอยู่เห็นไหมล่ะโอเคนะฮะข้อต่อไปครับเรื่องคือนักเรียนสนใจมากๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันแบบนี้ไม่ขนาดออกเป็นอะไรนะฮะโอเน็ตหรอกครับนะมันคงมากกว่านั้นนะเผื่อมีการสอบเข้ารอบ4รอบ5มีสอบเข้านะมีสอบตรงสอบอะไรรอบเปิดรอบพิเศษโคตรพิเศษของพิเศษอะไรประมาณนั้นยิ่งมีโอเน็ตยิ่งมีอะไรนะไม่ใช่โอเน็ตโควิดเนี่ยมันคงจะรัฐบาลต้องสั่งให้รับเพิ่มมาเรื่อยๆนั่นอย่าขี้เหร่มากถ้าไม่ได้ปีนี้ถือว่าแกแย่เลยเขาเข้าใจเขาต้องดาวลงถูกไหมนะข้อ70โจทย์ว่าไงเนี่ยจากภาพแสดงคลื่นเสียงของคลื่นดนตรีชนิดหนึ่งอ่าเอโอเคตอบข้อใดนั่นเองนะฮะมาดูครับแต่ละรูปครับรูปที่หนึ่งรูปบนสุดนะฮะตรงกลางเป็นอะไรเนี่ยเป็น1 รูปถูกไหมเนี่ย1 รูปยาวเท่าไหร่นะฮะ60 เซนนี่1 รูปก็แลมด้าส่วนอะไรครับ2ถูกไหมเท่ากับ60 เซนทำไหมครับแลมด้าเดียวก็เท่ากับ120 เซนอันนี้รูป A ทันไหมฮะรูปที่2มีกี่รูปครับมี2 รูปก็คือ2 รูปก็คือกี่แลมด้าครับแลมด้าเดียวเท่ากับ60ทันไหมฮะก็ตอบเลยนะเพราะครึ่งรูปคือแลมด้ามัน2ทันปะอีเนี่ยแลมด้าส่วนอะไรอันนี้แลมด้าส่วน2บวกกันก็เป็นแลมด้าทันไหมนี่แลมด้าบีทันไหมครับต่อไปมาดูอันนี้ฮะกี่แลมด้าเนี่ยเอางี้ก็ได้กี่แลมด้าส่วน2ก็ได้มีสามอันใช่ไหม3แลมด้าส่วน2อย่างนี้ได้ไหมครับนับง่ายดีไหมนับ1 รูปนี่คือแต่ละรูปคือแลมด้าส่วน2อันนี้มี1 รูปอันนี้มีกี่รูปมี3 รูปเท่ากับ60เงี้ยค่อยย้ายออกครับ60คูณ2ส่วน3ตอบ40แลมด้า C เท่ากับ40 เซนทันไหมเนี่ยไม่ทันตรงไหนแลมด้า C หรือ B แลมด้า B อย่างเงี้ยเรานับเป็นรูปกันนะฮะนับเป็นรูปคืออะไรมีทั้งหมด2 รูปละแลมด้าส่วน2ก็เท่ากับ60นะตัดก็ตอบได้เหมือนกันคือจะนับยังไงก็ได้แต่ให้รู้ว่า1 รูปคือแลมด้าส่วนอะไรแลมด้าส่วน2มันเกิดขึ้นนี่หรือพวกนี้ก็จะมีแอนติโนดนะแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงโอเคนะอันที่ดีมีกี่อันนะ1 2 3 4คิดแบบนี้ก็ได้4แลมด้าส่วน2เท่ากับ60ตัดนี่ก่อนได้อะไรนะ2แล้วตัดนี่แลมด้าดีเท่ากับ30 เซนเขาถามอะไรมั่งไปดูครับรู้แลมด้าก็จะรู้ความถี่นะครับแลมด้าความถี่แปลอะไรกันอยู่แปลผกผัน
เสียงดนตรีเกี่ยวกับเสียงสูงเสียงต่ำถูกไหมหาแลมด้าได้ก็ต้องหาอะไรได้ครับ ความถี่ได้ แต่เขาก็บอกว่าอะไรนะอ่ะมองก่อนแลมด้าใครมากสุดเรียงเลยกันแลมด้ามากสุดคือ A ใช่ไหมแลมด้า A มากกว่าแลมด้าต่อมา B ต่อมา C ต่อมาแลมด้าดีกลับกันฮะแลมด้ากับ F เป็นไงกันอยู่แปรผกผันเพราะฉะนั้น FA ต้องเป็นไงน้อยอย่างนี้ใช่ไหมน้อยแล้วก็น้อย F น้อยเสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงทุ้มแสดงว่า A ต้องเป็นไงกว่าเนี่ยน้อยสุดก็เป็นอะไรฮะทุ้มฝั่งนี้ก็เป็นเสียงอะไรฮะแหลมไล่ไปจนถึงอย่างนี้นะโอเคไหมฮะอ่ะอันนี้มันเลือกคำตอบครับ A มีลำดับ60ถูกไหมเนี่ยข้อหนึ่งผิดแล้วเนี่ยลำดับ A มีลำดับ60เป็นไงเลยไม่ต้องพิจารณาต่อแล้วโอเคไหม B มีลำดับ60อ่ะถูกเดี๋ยวกันดูลำดับก่อน C มีลำดับ40ถูก D มีลำดับถูกคราวนี้มาดูเสียงดัง A เป็นไงนะดู A ฮะ A ทุ้มถูกไหม A ทุ้มก็เป็นไงนะเสียงดังแอมพลิจูดเสียงดังต้องดูแอมพลิจูดเสียงดังก็ดูอะไรครับดูนะฮะแอมพลิจูดเสียงดังนี่นะเสียงแหลมก็คือดูที่นะฮะดูที่ F โอเคไหมครับลองดูข้อดีเนี่ยดีคือนะฮะแหลมสุดมันน่าจะเวิร์กเลยใช่ไหมถูกไหมแล้วแอมพลิจูดดูตรงไหนฮะใครป่องแอมพลิจูดคือระหว่างป่องมันนะใครป่องใหญ่สุดอ่ะเอป่องใหญ่สุดก็ดังสุดแล้วเสียงดังกว่าบีโอเคเราได้ไม่ต้องไปมองมันหรอกครับเพราะขี้เกียจหาอะไรนะระยะความสูงมันอีกโอเคไหมเพราะเรารู้ชัดเจนแล้วข้อดีเป็นไงนะข้อดีมันเป๊ะแล้วใช่ไหมมันไม่น่าจะมีเป๊ะเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนโอเคไหมครับทันไหมเนี่ยทันไหมโจทย์อย่างเงี้ยครับมันเรียนมาทีมันไม่ธรรมดามันไม่เหมือนคำนวณทันทีใช่ไหม71ครับอันนี้อันหนึ่งนะตั้งใจดูนะ71เมื่อนำเส้นไนล่อนขนาดเท่ากัน5เส้นมาขึงถ่วงด้วยน้ำหนักนี่น้ำหนักครับใครมีน้ำหนักมากก็ตึงมากถูกไหมครับเข้าใจไหมเนี่ยใครมีน้ำหนักมากก็ทำให้แรงตึงเชือกมากพอแรงตึงเชือกเดี๋ยวกันทีมากมันจะได้แล้วนะแอลจะสั้นถูกไหมฮะฮัลโหลตึงอ่ะความยาวมันจะสั้นหย่อนความยาวมันจะมากเห็นไหมทีมากนี่คือตึงใช่ไหมเขียนไหมครับมันตึงมากทีก็มากก็คือ L นะ L จะ L ขึ้นตรงกับความถี่สูตรเมื่อกี้จำได้ไหม L เท่ากับเท่าไหร่ความถี่เนี่ยเพราะนั้นเขาไปเท่าไหร่กับแลมด้าก็จะเป็นไงตามสั้น F ยังไงฮะก็จะมากไอ้สั้นหรือลดหรือน้อยเดียวกันนะประมาณสเต็ปนี้นะทันไหมครับแล้วโจทย์พูดถึงอะไรบ้างเนี่ยมาดูช้อยดีกว่าใช้แรงเท่ากันเสียงทุ้มเสียงแหลมคำว่าเสียงทุ้มเสียงแหลมใช้อะไรพิจารณาครับ F บอก F อย่างเดียวนะแสดงว่าอย่างอื่นไม่ต้องมองละเพราะนั้น F ถ้าเราเขียนตัวนี้ไว้นี่ครับ F คู่กับใครนะทีก็คู่กับใครครับ M อะไรนะบอกว่าแรงตึงเชือกก็คู่กับใคร mg ที่ดึงเนี่ยเราผูกทั้งพันอย่างเงี้ยเราจะได้ทันทีครับว่าอันนี้เป็นไงนะ mg ก็ต้องมาก f จึงเป็นไงฮะมากสังเกตเวลาสายมันสั้นคือขันสายกีตาร์ตึงๆมันจะเสียงเป็นไง
มันจะสูงขึ้น ถ้าหย่อนสายมันจะดังโวโวโวขึ้นถูกไหมบางคนก็เล่นกีตาร์เป็นนะแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็นไหมฮะเพราะนั้นสรุปแล้วได้ความสัมพันธ์ใหม่เป็น mg แปรผันตรงอะไรครับ f นั่นเองนะไล่มาดิใคร f มากสุดนี่เลย2,000 1,000เอาไล่อย่างนี้นะแสดงว่ามันไล่มาอย่างนี้ถูกไหมครับถูกไหมความถี่มากไล่ไปยังฝั่งนี้ความถี่แรงทันไหมแบบนี้ไม่ต้องเขียนนะบอกนะเพราะน้ำหนักมันเป็นไงกันอยู่ครับมันเรียงกันเอฟเราก็ได้มาตามเรียงกันมาดูคำตอบข้อไหนถูกครับข้อไหนนะใครแหลมสุด E แหลมสุดแต่นี่ E ทุ้มไม่ใช่ D ทุ้มก็ไม่ใช่ D มันต้องแหลมต่อไปก็ C แหลมกว่า A โอเค B แหลมกว่า E ไม่ใช่ก็ตอบข้อไหนครับทันไหมครับคือเวลาจะตอบอะไรไม่ใช่มาเดาเอาหรือมั่วๆมันต้องมีสมการฟิสิกส์ต้องอาศัยสมการนะบางคนผมไปเลือกไอ้พวกทฤษฎีแบบนี้มาเยอะบางทีเธออาจจะไม่เจอในอะไรก็ได้นะต่อไปครับมาดูอีกครับใช้ขวดที่เหมือนกันทุกประการยาวต่างกันเนี่ยครับมีน้ำมันน้ำต่างๆสารพัดเลยใช้ตะเกียบเคาะสังเกตนะครับว่ามันมีอยู่3 อันที่น่าจะแอลเท่ากันถูกไหมบอกไหมแอลของเราคืออะไรฮะคือส่วนที่อะไรครับส่วนที่อยู่ข้างบนนะอย่างเงี้ยแอลเป็นไงมากแอลเป็นไงฮะมากอันนี้ปานกลางถูกไหมอันนี้อะไรครับแอลเป็นไงนะถามไม่ได้แอลคืออันนี้เป็นรีโซแนนซ์ใช่ไหมเกิดเสียงจะเดินลืมเกิดรีโซแนนซ์ท่อปลายปิดถูกไหมมันก็ต้องเอาที่มันมีว่างเป็นอากาศว่างเพราะเสียงมันอากาศมันทำให้อากาศคือการสั่นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการเติมน้ำมากน้ำน้อยคือเนี่ยเอาแอลนี่อะไรกันแอลคู่ใครนะเมื่อกี้ความสัมพันธ์แอลมันก็คือแอลมากก็เป็นไงนะแลมด้าเป็นไงนะมากเอฟเป็นไงครับทำไหมเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเป็นรีโซแนนซ์มันจะสูตรนี้ L เท่ากับฮาร์โมนิกแลมด้าส่วน2กับ L เท่ากับฮาร์โมนิกแลมด้าส่วน4ส่วน4คือปลายปิดส่วน2คือปลายเปิดสุดท้ายเราต้องการแค่ความสัมพันธ์คือนะฮะ L กับแลมด้าแปรผันตรงกันแปรผันตรงคือเขียนเหมือนกันแต่ความถี่เป็นไงกันนะตรงข้ามกับแลมด้าขนาดเรารู้เลยรู้ยาวเหมือนรู้แลมด้านักเรียนเห็นความยาวก็เปรียบเทียบกับใครครับถูกไหมผมให้สูตรลัดว่าอะไรแอลเท่ากับกี่แลมด้าแสดงแปรผันอะไรกันแปรผันตรงกันถูกไหมอ่ะใช้ตะเกียบตีแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็เกี่ยวกับความหนาแน่นอะไรด้วยครับความหนาแน่นของอะไรด้วยนี่ตกลงเขาถามอะไรเลยถามทุกอันเลยเหรอใช้ตะเกียบตีอะไรบ้างอ๋อนี่คือกออยู่นี่ฮะนี่คออ่ะใช้แรงเท่ากันเคาะก็เป็นเสียงดนตรีแหละถูกไหมฮะก็คือเสียงสูงเสียงต่ำออกมาต่างกันนะฮะคราวนี้เราจะทำไงฮะเกิดเสียงดังทั้งนั้นแหละโอเคไหมต้องเกิดเสียงดังทุกอันนะครับเพราะมีช่องว่างมีแอลอ่ะก็ต้องเกิดการรวมตัวของอะไรนะต้องเป็นปิดไปเปิดอันนี้ปลายปิดอย่างเดียวแสดงก็ต้องมีเสียงหมดไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาเราอยู่ไหนครับความยาวของอากาศมากเสียงต้องเป็นไงนี่ผลไหมความยาวคือ L เนี่ย L เนี่ยของลำอากาศคือ L ที่เราสีม่วงนี่นะสัมพันธ์กับความดังไหมเกี่ยวไหมความดังก็คือความถี่ถูกไหมความดังความถี่มัน
เนี่ยมีผลนะอันเนี้ยดังอะไรฮะ F มากสุดถูกไหมอันนี้ F ทั้งหมดนี่เป็นไงนะ F กลางๆอันนี้ F อะไรครับ F อ้าวผิดแล้วอันนี้อะไรนะอันนี้ F อะไรนะ F น้อยอันนี้อะไรฮะ F มากอันนี้ F กลางแต่ F กลางมีผลต่อพวกนี้มีผลไหมมีไหมฮะมีความหนาแน่นน่ะความหนาแน่นเหมือนน้ำตื้นน้ำลึกเนี่ยนึกภาพไหมน้ำตื้นน้ำลึกในความหนาแน่นไม่เท่ากันต่อให้เป็นน้ำแล้วยิ่งคนละชนิดกันนี่เป็นไงนะความหนาแน่นเท่ากันไหมน้ำมันความหนาแน่นไม่เท่ากันไอ้ความหนาแน่นก็คือเหมือนกันนะครับครับเพราะนั้นอันนี้ตอบว่าไงฮะความดังสัมพันธ์ยังไงเล่าตอบสัมพันธ์กับความดังไหมเขาบอกว่า L เนี่ยมันเกี่ยวกับความดังไหมอันที่สอง L เกี่ยวกับความถี่ไหมความดังนี่คืออะไรฮะดังมากดังน้อยใช่ไหมความดังนี่เป็นแอมพลิจูดโอเคไหมนี่ฮะความถี่นี่คือ F โอเคไหมแล้วมันจะรู้ไหมแอมพลิจูดเนี่ยขนาดเอาเป็นว่าแอมพลิจูดคือที่มันพองออกเป็นลูปใช่ไหมเนื่องจากมันขวดเท่ากันมันคงขยายออกจนขวดแตกหุบไปไม่ได้นะนั่นความดังน่าจะยังไงนะไม่มีผลถูกไหมทำไหมครับกอไก่คือไม่น่าจะใช่โอเคไหมครับเข้าใจไหมเข้าใจความดังไหมความดังขนาดท่อมันเท่ากันน่ะที่มันเป็นป่องๆตัวเนี้ยมันต้องเป็นป่องๆเป็นไงกันเท่ากันแอมไม่จูมก็อันเนี้ยใช่ไหมก็เป็นไงฮะไม่น่าจะเล็กใหญ่เพราะมันขนาดขวดเป็นไงกันเท่ากันอย่างแอมไม่จูมนะแต่ความถี่มีผลเห็นไหมF กลาง F น้อย F มาก F กลางอันนี้มีผลนะข้อนี้มีผลความหนาแน่นดูตรงกลางเลยครับมีผลไหมโลแต่ละอันโลน้ำมันน้โลน้ำเชื่อมไม่น่าจะเป็นไงกันนะไม่น่าจะเท่ากันแสดงว่าความดังก็จะเป็นไงฮะต่างกันโอเคไหมครับผมเห็นอันหนึ่งใช้ได้เลยผมดูหนังจีนเรื่องหนึ่งเขาก็เอาแก้วน้ำชาวางไว้เขาทำน้ำตกที่บ้านแล้วก็ใส่ให้มันกระชอกใส่น้ำเป็นพื้นกระชอกออกมาเป็นเสียงดนตรีพอนั่งฟังเห็นน้ำตกลงมาจากหลังคาเนี่ยจะเป็นเสียงดนตรีคนไหนชอบดนตรีน่าไปลองทำนะเป็นอาจเป็นมุมที่อะไรนะสงบจิตใจของตัวเองก็ได้นะใช่ไหมใครชอบดนตรีนะเหงานั่งคนเดียวเหงาไหมอิสรีเหงาไหมครับเหงาไหมหนูเหงาไหมไม่เหงาแล้วใช่ไหมตอบข้อไหนครับอันนี้ก็ถูกตอบข้ออะไรมีงองูอีกเหรอขอและคอข้อไหนครับอ๋อมันก็บอกงองูก็เลยนึกว่ามีงองูต่อยทำไหมเนี่ยทำไหมอะไรนะข้อควายอยู่ไหนอ๋อทำไมเหรอฮะเอาเป็นว่าเมื่อความหนาแน่นเปลี่ยนเนี่ยความถี่จะเปลี่ยนทันทีครับเห็นไหมคือเสียงมันจะมีแหลมทุ้มต่างกันเอาแค่น้ำกับน้ำมันณความยาวเดียวกันเสียงก็จะมีแหลมทุ้มต่างกันมันไม่เกี่ยวกับความดังนี่ความดังนี่ไม่เกี่ยวดังเท่ากันหมดนะแต่ว่าจะเสียงสูงหรือเสียงต่ำถ้าดังมากดังน้อยคุณต้องใช้ขวดเล็กขวดใหญ่ไม่เท่ากันก็เราต้องไปทำดูอาจจะทำเป็นมุมอะไรเนี่ยภูมิทัศน์ที่สวยงามขายบ้านเศรษฐีนะเป็นไอเดียทำน้ำตกปล่อยจากน้ำจากหลังคาลงมาในตกบ้านเธอจะเป็นไงนะบ้านเธอจะเป็นไงไม่ร้อนด้วยหรือไหมแล้วก็ดูดไดโวขึ้นไปแล้วก็ตกมาเป็นน้ำปังคือไม่ต้องย้อยมาอย่างนี้นะปล่อยมันหยดน้ำมันหยดอ่ะปังตั้งทีละหยดอ่ะมันจะตกเพราะมันจะเกิดเสียงปังมุงมิ่งมุงปังผสมกันไปโอเคนะผมมีแต่ไอเดียนะไม่มีปัญญาทำไม่มีทุนยังไม่ตามกันปรึกษานะไม่คิดตังค์
แต่มาตอนแข็งแรงนะไม่ใช่มาพูดแล้วช้อนงัดปากอ้าไม่ออกอีกข้อต่อไป73 A B C อยู่ห่างกันดังรูปช่วงละ100 เมตร100 เมตรตัวลงก็จะคุยกับผมไม่เกี่ยวนะตอนนะเป่านกหวีดอะไรเนี่ยเป่านกหวีด B และ C เป่านกหวีด B และ C ฟังเสียงเป่านกหวีดที่ B คือเสียงอันนี้คือ S ใช่ไหมฮะแหล่งกำเนิดเสียงไงคนฟังอยู่ที่ C คือ L งงไหมครับงงไหมเนี่ยเรื่องนี้งงไหมอ่ะช้อยไปไหนหมดอันนี้กอไก่เหรออันนี้เรื่องเสียงนะครับไม่ได้เคลื่อนที่ถูกไหมไม่ได้เคลื่อนที่ถูกไหมถูกไหมไม่ได้เคลื่อนที่นะแหล่งกำเนิดอยู่ไหนครับเป่านกหวีดที่ B นี่คือแหล่งกำเนิดนะเขียนไว้เดี๋ยวไม่รู้ S คืออะไรแหล่งกำเนิดอะไรฮะเสียง C ฟังเสียงนี่คือคนเห็นไหมฮะคนฟังอยู่นี่แล้ว A เป็นใครเอาไว้ทำไมไม่รู้โอเคนะมาดูกอไก่ฮะ B และ C รับเสียงมีความเข้มเท่ากัน B และ C ดูนะ B และ C ห่างกัน100คนไหนเป็นตะโกนคน B ตะโกนแล้ว C คนตะโกนคนที่อยู่ห่างเนี่ยมันจะได้ความเข้มเท่ากันไหมไม่น่าใช่นะคือเสียงไม่น่าจะดังเท่ากันถูกไหมครับคนตะโกนแหกปากลั่นเท่าไหร่มันหูก็เป็นไงแสบแก้หูมันอยู่คนเดียวเลยเคยด่าคนอื่นแล้วปิดกระจกรถไหมฮะเมียผมชอบประจำเลยจะไปด่าเขาทำไมบอกทำไมอยากด่ามันด่ามันเขาได้ยินที่ไหนคนได้ยินคือคนขับเนี่ยใช่ไหมเออเวลานะโอ้นู่นนี่นั่นปิดกระจกอ่ะอยากด่าต้องเปิดเลยครับเปิดกระจกนี่เธอเป็นไหมล่ะบ่นเสร็จอยู่ในกระจกด่าตัวเองซะแล้วบีกับซีได้ยินเสียงความถี่เท่ากันไหมบีกับซีความถี่เท่ากันไหมทำไหมฮะจากตัวนี้ครับแหล่งกำเนิดเสียงเราถือว่า F คงตัวนะตรงไหนพลังงานเสียงเธอจำเรื่องเสียงเลยไหมเรื่องเสียงคือ I แล้วกับ P ส่วน A ใช่ไหมจำนะฮะ P ส่วน A P ก็เปลี่ยนเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรไงก็เป็น W ส่วน TA อย่างเงี้ยนะฮะผ่านมาความเข้มเสียงคือ I นะเห็นไหมฮะต้องหาอะไรมาตัวช่วยครับหาสมการเดี๋ยวคำพูดมันตอบไม่จบ I A นี่คือใครฮะพื้นที่ใช่ไหมนะ W คือพลังงานของเสียงนะแสดงว่าความเข้มมากพลังงานเป็นไงครับเนี่ยมันแปลอะไรกันอยู่เนี่ย W คือพลังงานเสียงนะฮะพลังงานเสียงความเข้มเสียงพลังงานเสียงหรือความเข้มเสียงอันเดียวกันนะความดังมันจะเป็นไงจริงๆข้อนี้มันถูกนะรู้ไหมทำไมมันถูกรู้ไหมทำไมมันถูกเนี่ยผมพูดอยู่เนี่ยผมหยุดนิ่งอยู่เนี่ยเสียงผมได้ความถี่แค่นี้ใช่ไหมเธอนั่งตรงไหนก็ช่างเธอก็ได้ความถี่อันเดียวกับมาเซอร์นั่งอยู่มุมแล้วก็ได้ความถี่เดียวกับมาเซอร์คือเสียงมาเซอร์เสียงเดียวไม่ใช่ไปหาเสียงเธอกลายเป็นผู้หญิงไปตรงกลางเป็นเสียงตุ๊ดไปอย่างเงี้ยไม่ใช่เสียงผมก็มีความถี่แล้วมีความถี่อะไรคงตัวโอเคไหม
ถ้าความถี่ไม่คงตัวเนี่ยความดังจะเกิดขึ้นเมื่อผมเคลื่อนที่เข้าไปหาเนี่ยแต่ว่าเธอจะได้ยินเสียงจากปากแต่ถ้าจากลำโพงเท่าเดิมโอเคไหมเพราะลำโพงมันอยู่นี่ไงผมเคลื่อนไปเนี่ยไม่ได้ยินเสียงขึ้นเธอมาฟังเสียงมันเส้นไม่ได้ฟังลำโพงงงป่ะถ้าเป็นมีเครื่องเสียงก็นี่จะเป็นด็อปเปอร์เอฟเฟกต์แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะนั้นข้อขอไข่งงไหมฮะถูกคือเนี่ยลำโพงเสียงนะครับมาเครื่องที่ไปหาคนไหนที่อยู่ห่างกันขนาดไหนก็ความถี่ก็ลำโพงเท่านี้ไม่ใช่อีกคนห่างตรงนู้นฟังเสียงเพราะจะเบสออกเต็มที่มีไหมอันเดียวก็คือความถี่คงตัวโอเคไหมฮะเด็กนี่พวกเด็กอะไรสเต็มอ่ะคอควายบีได้ยินเสียงความถี่สูงกว่าซีเพราะอยู่ใกล้กว่าถูกไหมฮะบีได้รับพลังงานเสียงมากกว่าโอเคความถี่เป็นไงอีกนะครับข้อนี้ความถี่เป็นไงฮะผิดงงไหมครับงงไหมเนี่ยความเข้มเสียงเนี่ยมันจะลดลงคือพลังงานนี่ถูกบีได้รับพลังงานเสียงมากเพราะบีมีไอเป็นไงนะไอมากความเข้มมากที่สุดคือที่บีเพราะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะโอเคไหมมันจึงมีความเข้มของเสียงมากที่สุดเมื่อมีความเข้มมากที่สุดพลังงานเสียงนี่สมการอยู่ไหนอันนี้ถูกไหมแปลผันตรงกันไอแปลผันตรงกับ W ก็เลยถูกส่วนความถี่มันไม่มีสูงมีต่ำครับความถี่ต้องเป็นไงฮะต้องเท่ากันข้อนี้เมื่อตัวนี้ตอบเท่ากันอันนี้จะมาสูงกว่ามันก็เป็นไงนะถูกไหมสองอันนี้ต้องฆ่ากันตายตัวหนึ่งฮะมันโจทย์แบบนี้นักเรียนอันมีเท่าแล้วมีมากมีน้อยเนี่ยมันต้องมีถูกอยู่อย่างเดียวโอเคไหมครับแต่ในเมื่อมันแหล่งกำเนิดมีแหล่งเดียวความถี่ก็ต้องความถี่เดียวคำว่ามากกว่าน้อยกว่าจบแล้วคือบางทีเขาพูดเหมือนกับว่าเราเอาความรู้สึกเราไปอยู่ห่างไปก็เสียงเบาลงอะไรเงี้ยถูกไหมเสียงเบาลงคือความเข้มเสียงโอเคนะครับหรือพลังงานเสียงนั่นเองข้อไหนเนี่ยไม่มีข้อถูกเหรอข้อสามต่อไปทันไหมทันไหมฮะเหตุผลทันไหมผมต้องการให้คุณดูเหตุผลครับไม่ใช่ดูว่าตอบข้ออะไรเพราะเหตุผลบางเหตุผลมันไปใช้กับอีกข้อสอบอื่นๆได้ผมลองเปิดดู YouTube ที่คนลงใน YouTube บางคนเฉลยมาไม่มีเหตุผลก็มีพยายามตะเบงเบงเขาเฉลยว่าคอควายก็พยายามไปคอควายให้ได้อย่างเงี้ยฟังดูแล้วมันใช่เลยคือมันถูกจริงไงคอควายแต่มันไม่ใช่เหตุผลสมการไม่มีแถก็แล้วแถอย่างว่าเขาเฉลยคอควายก็พยายามแถไปที่ไหนฮะคอควายให้ถูกอะไรบางทีคอควายเฉลยผิดก็มีนะ74ครับการเคลื่อนที่ดนตรีไม่น่าจะเคลื่อนที่น่าจะการเล่นดนตรีนะประเภทเครื่องสายนิยมขึ้นสายพาดบนช่องที่เจาะรูไว้บนกระโหลกที่ทำด้วยกะลานึกภาพอันนี้คืออะไรนะหรือกล่องนี่กล่องไม่ใช่กองก็นึกถึงซอถึงอะไรกีตาร์อะไรพวกนี้ที่มีรูมีโพรงนะถูกไหมฮะกระป๋องก็ได้แล้วแต่บางที่ก็เป็นกระป๋องไม้ไผ่ซออู้ซอด้วงต่างประเทศลักษณะคล้ายๆหมดแต่เปลี่ยนรูปลักษณ์ถูกไหมตั้งแต่ประเภทอะไรครับเครื่องสายทำให้เกิดผลเช่นใดครับนะฮะเสียงดังขึ้นก็เหมือนเราพูดใส่อะไรนะใส่ใส่ไมค์มันดังอยู่นะอะไรใช่ไหมร้องเพลงในห้องน้ำนี่เสียงกล้องไหมเดี๋ยวกันเราพูดอะไรดีที่มันป้องปากเห็นไหมป้องปากก็คือใส่แล้วก็เหมือนมีเปิดบังคับให้เสียงวิ่งไปข้างหน้ามากกว่ากระจายออกด้านเลยครับทุกทิศทางเพราะฉะนั้นหลักการของไมค์ตะโกนทั้งหลายคืออะไรเอาอะไรฮะกระดาษพันยาวๆแล้วก็ใส่ปากก็กลายเป็นโทรโข่งในอนาคตแต่โทรโข่งนั้นขี้เกียจม้วนจะดังขึ้นโอเคนะ
กลับไปบ้านนะครับจะไปด่าใครก็เสียงไม่ไหวก็เอากระดาษมาม้วนใส่หูมันก็เป็นไงฮะโอเคนะอาจจะดังขึ้นก็เป็นไรเพิ่งเรียนมา ขอใช้ความรู้นิดหนึ่งโอเคนะ75ครับข้อใดถูกความดึงตกลงความดึงความดังไม่เป็นความดังนะฮะมันภาษานี้มีไหมเนี่ยความดิงเนี่ยได้เป็นดังนะความดังขึ้นอยู่กับความเข้มเสียงและอัตราเร็วของเสียงความดังนี่ขึ้นอยู่กับความเข้มเสียงเนี่ยเป็นไม่ได้ถูกไหมความดังของคลื่นแอมพลิจูดโอเคไหมแต่อัตราเร็วเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวนะอัตราเร็วมันขึ้นอยู่กันนะอุณหภูมิโอเคไหมเพราะนั้นอันนี้เป็นไงนะไม่ถูกละระดับเสียงคืออันนี้ความเข้มเสียงคือบีระดับเสียงคืออะไรครับระดับเสียงไม่ใช่บีระดับบีนี่คือระดับความเข้มเสียงระดับเสียงคืออะไรครับเสียงสูงเสียงสูงเสียงต่ำนะระดับเสียงนะขึ้นอยู่กับความถี่และแอมพลิจูดของการสั่นระดับเสียงขึ้นอยู่กับความถี่ถูกครับและแอมพลิจูดไม่เกี่ยวแอมพลิจูดขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ยพลังงานนะแอมพลิจูดคือพลังงานระดับเสียงความเข้มเสียงแอมพลิจูดอันนี้ไม่ใช่ความดังขึ้นอยู่กับไออันนี้ใช่นะและแอมพลิจูดก็ใช่ใช่ไหมไม่ตอบข้อไหนครับความดังนอกจากขึ้นอยู่แอมพลิจูดแล้วยังขึ้นอยู่กับอะไรฮะความเข้มเสียงด้วยโอเคไหมครับถ้าเป็นคลื่นจะมองที่อะไรแอมพลิจูดถ้าเป็นความเข้มเสียงมองที่ความเข้มเสียงเพราะความเข้มเสียงคือพลังงานต่อ1 หน่วยพื้นที่ข้อ76ครับสภาพแวดล้อมที่ถือว่ามีมลพิษทางเสียงนะฮะอันนี้เป็นช่อง3นะฮะเป็นช่อง3ภาษามูเซอร์แปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่าเสียงนะเป็นภาษามูเซอร์โอ้อ่านสะกดไงใครเก่งภาษาไทยวะเนี่ยนะมันอ่านไงเนี่ยฮะใครอ่านเป็นวะเนี่ยแล้วนึกจดไปให้นิทัศนีอ่านนะบอกช่วยสะกดหน่อยเนี่ยผมได้ศัพท์ใหม่มาเป็นมลพิษนะเป็นมลพิษข้อไหนดีฮะอ่ะ85 เดซิเบลเนี่ยอะไรตลิดอะไรเข้ามาเนี่ยตลอดตลิดโอสับเยอะนะอันนี้แปลว่าอะไรนะตลอด3 ชั่วโมงสงสัยเป็นภาษามาจากพวกเดียวกันนะเช่นดิสโกเทคเขาบอกถ้าไม่เป็นอันตรายเขาบอกว่าไม่เกินนะฮะไม่เกินคืออะไรฮะไม่เกินคือมากกว่าหรือน้อยกว่าครับน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับ85 เดซิเบลเนี่ย8 ชั่วโมงนี้เข้ากำหนดไว้นะครับถือว่าพวกนี้จะเป็นมลพิษน้อยกว่าหรือเท่ากับหมายความว่าไม่เกิน85 เดซิเบลติดต่อกัน8 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นมลพิษโอเคนะเป้าการดับเบิลเอฟเฟกต์คืออะไรครับผู้ฟังและแรงกำเนิดต่างคนต่างกันที่อย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมหยุดนิ่งทั้งคู่จะไม่เกิดเช่นบริเวณสถานีรถไฟเป็นเป็นอะไรอันตรายไหมเนี่ยเขาบอกเป็นอันตรายป่ะโจทย์เขาว่าไงมลพิษถูกไหมโอ้ถ้าเป็นอันตรายป่านนี้หัวลำโพงมันอยู่ไหนครับหัวลำโพงอยู่ในเมืองเลยนะถูกไหม
มันก็รำคาญบ้านเล็กน้อยแต่ละแวกนั้นก็จะสร้างบ้านห่างมาหน่อยเอาเครื่องบินเนี่ยผมว่าไอ้สุวรรณภูมิระยะแรกคุณนอนไม่หลับกันนะแต่พอสักพักเลยฮะชินถูกไหมชินนะบางทีหมายก็กูกำลังจะหลับหมายเลยอะไรอยู่เนี่ยแล้วมันจังหวะมันลงมันไงมันดังถูกไหมมันก็ต้องสร้างอันไหนเนี่ยเสียงอุลตราโซนิกเป็นเสียงเงียบถูกไหมมากกว่า20,000เลยครับ20,000เฮิร์ตซ์ใช้หาปลาก็คือสะท้อนโซน่าแสดงไอ้พวกนี้มันก็เป็นหมดเนี่ยไอ้นี่มีอยู่ในชีวิตอะไรครับมีในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยไม่หนักหนาถือว่าไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นมลพิษก็ตอบงงไหมครับแม้ไม่งั้นทุกอย่างมลพิษหมดมันก็เราไม่น่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอะไรครับเปลี่ยนรูปร่างเป็นไฮด้าบ้างอะไรบ้างนะต่อไปฮะในกรณีใดดังต่อไปนี้เป็นสภาพที่เกิดมลพิษเสียงน้อยที่สุดเน้นนะน้อยที่สุดมลพิษน้อยที่สุดเสียงเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ที่ระดับสูงมากนี่ก็แทบไม่มีผลเท่าไหร่นะใช่ไหมแล้วอะไรต่อนะเสียงดนตรีที่มีความดังเกินนี่เป็นไงละนี่เรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้เขาไปบอกว่าไม่เกินอะไรครับไม่เกิน85ไอ้นี่มีมลพิษเยอะแน่นอนถูกไหมเสียงของเครื่องจักรโรงงานเป็นไงน่ารำคาญนะน่ารำคาญเมื่อเทียบกับอะไรเครื่องบินอยู่สูงเนี่ยมันนี่กันยังไม่จบบนถนนมีการจราจรแน่นสำหรับคนอยู่บริเวณนั้นก็เป็นไงเนี่ยถูกไหมน้อยสุดน่าจะเป็นใครครับเครื่องบินน้อยสุดอะไรนะเสียงรถยนต์การจราจรคนอยู่บ้านอยู่ริมถนนเนี่ยเข้าใจป่ะมอไซค์นะเดี๋ยวสักพักรถ10 ล้อมนี่นักเรียนดูไปตึกเลยนะสั่นเลยนะครับนะอ๋อแอคชั่นบ้านเธอไม่ได้อยู่ในช่วงที่รถเยอะๆจะรำคาญมากนอนไม่หลับยิ่งรถ10 ล้อผ่านบ่อยๆนะยิ่งมอไซค์แว้นเป็นไงนะแมนมันโอ้โหแต่มันบอกว่าอยู่ระดับสูงคืออะไรฮะถูกไหมระดับสูงมากๆคือเราไม่ได้ยินเลยหรอกน้อยมากต่อมาครับ78รถดับเพลิงเปิดไซเรนคือมีแหล่งกำเนิดเสียงถูกไหมลั่นเข้าหามีความเร็วถูกไหมได้ยินเสียงไซเรนสูงขึ้นเนี่ยเป็นอะไรละความถี่เป็นไงฮะเปลี่ยนแล้วเป็นปรากฏการณ์อะไรครับดรอปเปอร์ถูกไหมดรอปเปอร์เอฟเฟกต์คือผู้ฟังหรือแหล่งกำเนิดเสียงอย่างใดหนึ่งเป็นไงฮะเคลื่อนที่แล้วความถี่เปลี่ยนไปเช่นรถผลไม้มาขายในหมู่บ้านเราขณะมันเข้าหาเราดังขึ้นขณะมันจากไปเราก็เป็นไงในกรณีนั้นเราหยุดนิ่งแต่มีเพียงใดอย่างหนึ่งเคลื่อนที่ก็เป็นไงครับก็เป็นดรอปเปอร์ดูนะครับเนี่ยใช่ไหมอันนี้บางทีก็เรียกแลมด้าหน้ามันจะน้อยไหมครับแลมด้าหลังมันจะเป็นไงฮะมันจะมากเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงเนี้ยเอฟข้างหน้าจะเป็นไงกว่าเนี่ยจะมากเพราะแลมด้าจะน้อยไงอันนี้เอฟจะเป็นไงครับเอฟข้างหลังจะเป็นไงฮะจะน้อยเพราะรถมันเคลื่อนที่ไปหาใครคนนี้โอเคไหมแต่อันนี้แค่เห็นรูปนี้ไม่ได้อ่านโจทย์นะอาจจะไม่ตอบก็ได้นะพอดีไม่ได้ดูโจทย์เขาว่าไงนะเข็มและชมพู่ใครคือเข็มคือข้างหลังนี่เราเขียนแล้วนี่เอฟนี่เอฟอะไรผมเนี่ยเอฟน้อย
F น้อย F มากโอเคเข็ม F น้อยชมพู่ F มากไปดูครับเข็มได้ยินเสียงทุ้มกว่าไหมทุ้มคืออะไร F น้อยเสียงเป็นไงนะทุ้ม F มากเสียงอะไรแหลมทำไหมฮะอ่ะข้อหนึ่งถูกไหมไม่ข้อกอไก่รถพยาบาลกำลังเคลื่อนที่เข้าหาเข็มนี่รถพยาบาลต้องเคลื่อนที่บางลูกศรนะฮะลูกศรนี่นะอันนี้ก็เป็นไงครับทันไหมหน้าขึ้นของไซเรนเคลื่อนเข้าหาเข็มและชมพู่ความเร็วเท่ากันเท่าไหมเท่าไหมฮะโอ้ยใครโทรมาเมียมาเซอร์บริพัตรก็โทรมาทำไมอ่ะเอาหยุดไปเลยเหรอเอาหายเลยเอาต่อฮะอันนั้นไปกดปุ่มเลยนะกดปุ่มขยายมาดูครับว่าหน้าขึ้นของเสียงไซเรนเคลื่อนเข้าหาเข็มและชมพู่ด้วยตาเร็วเท่ากันหน้าขึ้นดูให้ดีนะข้อนี้มันมีผลต่อการตอบด้วยนะเห็นไหมใช่ป่ะเขาถามข้อไหนผิดอะไรถูกครับอ๋อข้อไหนผิดดูโจทย์ข้อไหนผิดนะไอ้ที่วงนี่มันเกี่ยวอะไรมั้ยเนี่ยกำลังหาข้ออะไรอยู่ข้อใดถูกเป็นไงข้อใดผิดนะอย่างเงี้ยเราเห็นชัดเจนว่าขอไข่เนี่ยมันมีคู่กันไหมเนี่ยมีตัวเดียวก็เป็นไงเลยต้องยุ่งมาเลยถ้าอันนี้มีขอไข่ปนมีปนกอควายนี่ต้องพิจารณาต่อโอเคไหมต่อไปครับลำบากไหมครับเรียนหนังสือลำบากไหมเรียนหนังสือไม่ลำบากจะลำบากเมื่อครูเดินมาแล้วหลบแล้วก็โกงเองชักของมาบังหน้าไว้ไม่ทันนั่นคือลำบากสุดข้อ80ครับกำหนดให้มีรถตำรวจ2 คันเอหรือบีทำไมฮะข้อควายไหนไหนอ่ะเอ่นักเรียนครับสมมติว่าไซเรนน่ะเขาเรียกว่าหาเข็มและชมพู่ด้วยเขาบอกด้วยตาเร็วเท่ากันขึ้นหน้าของไซเรนฟังไว้นี่นะไอ้แลมด้าหน้าน้อยเนี่ยแลมด้ามากหลังมากเนี่ยมันเป็นแลมด้าที่ชมพู่สังเกตอันนี้เป็นแลมด้าที่ใครสังเกตครับเข็มสังเกตโอเคไหมฮะเพราะว่าเข็มอยู่หน้าจะเห็นแลมด้าสั้นหรือความถี่สูงไม่ใช่ความถี่ของไซเรนโอเคไหมงงไหมเนี่ยที่แลมด้ามันไม่เท่ากันเนี่ยเพราะผู้สังเกตเข็มกับชมพู่โอเคไหมแต่เขาถามข้อนี้คืออะไรนะของไซเรนคือของเสียงเพราะนั้นความเร็วของเสียงก็เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วเป็นไงกันเท่ากันคือไซเรนมันเคลื่อนที่ออกมาจากตัวไซเรนอะว้าวมันออกมาความเร็วเท่าเดิมถูกไหมฮะงงป่ะแต่เข็มอยู่ขณะที่รถวิ่งเข้าหาเนี่ยมันได้ยินเสียงเป็นไงครับชมพู่ที่ความถี่จะมากขึ้นแลมด้าจะน้อยลงอันนั้นคือตัวผู้สังเกตฟังให้ดีนะไอ้ไซเรนเนี่ยคือตัวแหล่งกำเนิดเสียงถูกไหม
แรงกำเนิดไหนปล่อยมาเท่าไหร่มันก็อยู่เท่านั้นตลอดชีวิตไปเลยโอเคไหมฮะก็เหมือนลำโพงเนี่ยมีเสียงเท่านี้ก็เสียงเท่านี้ตลอดอ่ะแต่อาจับมันเคลื่อนที่เข้าไปมันเป็นไงขึ้นนะมันจะเปลี่ยนเมื่อพวกเธอผู้สังเกตได้ยินแล้วเสียงความเร็วของลำโพงมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเห็นไหมมองให้ดีนะไอ้เข็มกับจงบู้นี่คือผู้สังเกตโอเคไหมครับผู้สังเกตจะได้ยินเปลี่ยนไปนั่นแหละด็อปเปอร์แต่สิ่งที่มันมีอยู่แล้วจะเป็นอะไรครับคงที่ของมันไม่ได้เปลี่ยนความถี่เท่าเดิมความเร็วเท่าเดิมความเร็วเสียงในอากาศของแหล่งกำเนิดเท่ากันแต่ไหนทำไมอยู่ตรงนี้เห็นไหมตั้งแต่มี Wi-Fi เนี่ยไปเยี่ยมเยียนได้เยอะไม่ต้องมีสายพันคอใช่ไหมปันปินส่งงานยังเดี๋ยวเทปนี้ส่งให้แม่แกดูอะกิจทีอ่านการ์ตูนเสร็จยังกำหนดให้มีรถตำรวจ2 คันเอดีเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดับเบิลเสียงทำให้ความถี่สูงขึ้น F สูงขึ้นนะดูนะครับคนคำตอบอยู่นั่นเองความถี่เป็นไงนะ F สูงนะฮะสำหรับตำรวจที่นั่งอยู่ในรถบีแสดงว่าอะไรนะ A เป็นผู้นะฮะ A เป็น S ใช่ไหม B เป็นอะไรนะ L L คือผู้สังเกต S คือแหล่งกำเนิดเสียงดูที่มันจะอันนั้นไหม A อันนี้คือ S ใช่ไหมอันนี้คือ L นะวิ่งสวนทางกันอย่างนี้นะฮะด้วยความเร็วเท่ากันมาดูสูตรมานี้ความถี่สูตรว่าไงนะ F เท่ากับ V บวกลบ VL ส่วน V บวกลบ VS คูณ FS คือเรียนไหมเนี่ยวิธีจำ L เข้าเป็นบวกแค่นั้นแหละออกก็เป็นลบ S ตรงข้ามทำไหมฮะเข้าหา L คือตัวเรานะเข้าเป็นบวกออกเป็นลบ S เข้าเป็นลบ S ออกเป็นบวกทำไหมครับอย่างข้อนี้ S มันเป็นไงนะ S มันเข้า L มันอะไรครับเข้าเพราะฉะนั้นส่วนจะเป็นข้างบนจะเป็นอะไรนะข้างบนบวกข้างล่างจะเข้าเป็นลบนะข้างล่างลบสังเกตครับแสดงว่ามันจะน้อยลงถูกไหมข้างล่างมันลบเนี่ยมันหากันอยู่เนี่ยข้างล่างลบค่าหารลบ F ค่าออกมาจะเป็นไงฮะจะสูงขึ้นโอเคไหมทำไม่ได้ต่อไปวันนี้ต้องคิดทุกข้อเลยเนี่ยมองนี่ฮะกรณีข้อ 1สูงเวลาครับหมดเวลาแล้วก็ไปไม่ได้เลยนะหมดก็หมดเดี๋ยวงอนอีกไอ้พวกลูกคนเดียว2 คนหลานขี้งอนเอาลืมปิด